มันเปื้อนยันข้อมือเลยครับปั้นยังไงให้เปื้อนตรงนั้นทำไมมันยังโยกอยู่เลยอ่ะดูมันหยุดก่อนได้ไหมเดี๋ยวเราตัดทิ้งไปก่อนเลยนี่เราจะชั่วโมงแล้วมั้งเนี่ยเดี๋ยวเราจะย้ายงานนะครับต้องลาออกก่อนไหมครับหรือว่าต้องหิ้วอย่างนี้หิ้วแบบอย่างนี้อ้าวขาดคุณครูวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะได้ลองมาปั้นแก้วสวัสดีครับมาครับผมสวัสดีครับแฟนๆบุ๊กมาร์กนะครับผมก็มีเวลาว่างจากการถ่ายละครที่ผ่านมาคือแบบถ่ายละครแน่นจริงๆเข้าเรื่องดีกว่าวันนี้ผมอยู่ที่นี่ครับโพเทริเคลย์เวิร์กช็อปนะครับผมวันนี้ผมจะมาปั้นแก้วที่มีหนึ่งเดียวในโลกก็คือฝีมือผมเองนะครับผมเป็นคนชอบดื่มกาแฟอยู่แล้วสมมุติว่าเรามีแก้วใบหนึ่งที่เราแบบได้ปั้นเองกับมือแล้วก็เห็นมันในทุกเช้าผมว่าเราน่าจะฟินเหมือนกันนะมันก็คงรู้สึกดีเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาปั้นแก้วครับผมและมีครูฝึกสอนมาด้วยนะครับแนะนำตัวหน่อยครับชื่อเจมส์นะครับผมจะมาสอนที่หมากวันนี้ครับผมครับเอาจริงๆผมเคยปั้นดินมาเหมือนกันแต่ว่าไม่เคยปั้นแก้วพยายามปั้นเป็นแจกันนะก็ปั้นไปเรื่อยแต่วันนี้มันมีเครื่องตอนนั้นนะผมเป็นปั้นแบบค่อยๆปั้นเรียงขึ้นมาเลยวันนี้น่าจะได้ลองใช้เครื่องถูกไหมใช่ครับโอเคน่าจะไม่ยากมากครับหรอโอเคไปลุยเลยไหมครับไปดิไปแล้วถ้าวันนี้สมมติว่าผมทำได้เร็วอะอะไรอย่างเงี้ยผมอยากปั้นแจกันด้วยได้ปะโอเคถ้าผมทำได้อย่างแรกนะโอเคเอาแก้วก่อนแล้วกันเรากินกาแฟในที่แบบนี้เลยโทษก็คงเป็นแบบแก้วธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยแหละเนาะอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราตั้งวางไว้เป็นต้นแบบอ๋ออันนี้แหละเสร็จแล้วครับผมต้องถอดแหวนก่อนใช่ไหมใช่ถอดให้หมดเสื้อผ้าไม่ต้องมันเปื้อนยันข้อมือเลยครับใช่ปั้นยังไงให้เปื้อนตรงนั้นเดี๋ยวเราฟอร์มแก้วดูก่อนนะครับดินตัวนี้ครับจะมีชื่อว่า Stoneware เวลาที่เราเผาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับความแข็งแรงของมันก็จะเหมือนหินเลยเราก็เลยเรียกมันว่า Stoneware ก้อนนี้ค่อนข้างใหญ่เกินไปสำหรับภาชนะชิ้นนี้ก็จะให้แบ่งดินดูก่อนวางตรงกลางดึงเส้นเอ็นผ่านดินมาเลยเอาแล้วตัดแบบแนวตรงไม่ได้ครับได้ครับแต่ส่วนมากจะไม่ขาดจนไปถึงข้างล่างก่อนที่เราจะเริ่มนะครับเราจะนำดินทำเป็นก้อนกลมๆเหมือนลูกบอลตีก็ได้กดแบบไหนก็ได้ครับให้กลมครับโอเคเดี๋ยวเราจะติดดินกับเครื่องก่อนครับวิธีการติดที่ถูกต้องเราจะใช้มือสองข้างครับวางข้างบนแล้วกดน้ำหนักลงไปเลยให้ติดไว้ใช่ถ้าเกิดรูปทรงไม่ครึ่งวงกลมก็จะขึ้นรูปยากนิดนึงทั้งสองคนได้รูปทรงนี้แล้วนะครับโยกคันโยกอันนี้มาข้างหน้านะครับเป็นตัวมีเกียร์ถอยกลับก็จะเป็นตัวลดความเร็วหลังจากนี้เราจะนำมือจุ่มน้ำก่อนโอเคครับตอนนี้เราจะกดให้ดินอยู่กึ่งกลางของเครื่องใช้มือข้างขวาปิดส่วนบนของดินมือซ้ายปิดส่วนข้างๆของมือเรากดพร้อมๆกันรูปทรงตอนนี้ก็ต้องการรูปทรงครึ่งวงกลมเหมือนกันครึ่งวงกลมครับใช่ปะโถถ้าเราเห็นมือเราโยกไปมาแสดงว่ายังไม่อยู่ศูนย์กลางของเครื่องทำไมมันยังโยกอยู่เลยอ่ะมันเบี้ยวอยู่นะมองตรงนี้ดูมันแล้วมันเบี้ยวได้ไงเนี่ยก็กดตรงๆเนี่ยขออนุญาตนิดนึงนะครับผมลักษณะนี้นะครับพอดินเริ่มนิ่งเราก็ค่อยๆผ่อนแรงอันนี้ดินเราอยู่ที่ศูนย์กลางเรียบร้อยแล้วเนาะมันต้องกลมไหมเนี่ยประมาณนี้ก็ได้ครับก็ได้เนาะโอเคขั้นตอนต่อไปใช้นิ้วโป้งวางตรงกลางเลยนะครับค่อยๆเจาะให้ภาชนะมีรูก็คือจะทำเป็นแก้วแล้วล่ะใช่ไหมใช่ครับค่อยๆกดช้าๆนะครับเดี๋ยวเราหยุดความลึกไว้เท่านี้ก่อนนะครับความลึกเท่านี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วเราจะเปิดให้ภาชนะกว้างออกนะครับใช้4นิ้วของเราวางข้างในแล้วก็ค่อยๆดึงเข้าหาตัวดึงออกจากศูนย์กลางไปเรื่อยๆนะครับ
ดี๋ยวเราจะฟอร์มให้ทรงสูงขึ้นนะครับเราจะปิดภาชนะให้แคบก่อน ก็จะวางมือ ให้สูง บีบนิ้ว อ๋อ มันสูงไปป่ะครับสำหรับแก้วกาแฟ เดี๋ยวเราทำให้สูงไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะตัดส่วนเกินออก อ๋อ หยุดก่อนได้ไหม อันนี้เราจะจับความหนาครับ ครับ ถ้าเกิดความหนาพอใจแล้ว หรือว่ายังหนาเกินไปเราก็ใช้นิ้วข้างหนึ่งไว้ข้างในนิ้วข้างหนึ่งไว้ข้างนอกแล้วก็ลองจับไล่ขึ้นมาดูเท่านั้น ผมว่ายังหนาไปอะ หนาเกินก็เราจะดึงขั้นตอนนี้ซ้ำอีกประมาณ 3-5 ครั้งก็ได้ โอเคหมุนใช่ไหมไอ้ เดี๋ยวเรา ไอ้เนี่ย วันนี้เดี๋ยวเราตัดทิ้งไปก่อนเลยขอตัดอีกครั้งหนึ่งนะครับผมอันนี้เป็นตัวแก้วของเรา หรือว่าถ้าเราไม่ถนัดใช้มือดึงให้ดินสูงขึ้นนะเราใช้ฟองน้ำวางแทนนิ้วก็ได้ครับแล้วก็ค่อยๆไล่ขึ้น เฮ้ยเป็นรูปเป็นร่าง ผมว่าผมจะตัดออกอีกครับจะพังตอนตัดนี่แหละ จืดย่าดูเซียน เฮ้ย ก่อนที่เราจะย้ายภาชนะไปอะครับสังเกตว่าขอบจะไม่เท่ากัน ใช่ครับตัด ออกไปนิดนึงเหมือนเดิมนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะทำให้ขอบภาชนะเท่ากันมากขึ้นนะครับก็ใช้ฟองน้ำแตะลงไป เคยมีคนทำไวสุดกี่นาทีครับ ประมาณ 5 นาที โอ้นี่เราจะชั่วโมงแล้วมั้งเนี่ยโอ้มันต้องแบบมีสมาธิมือนิ่งๆเหมือนเนาะ ใช่ย้ายชิ้นงานออกเราจะขูดแค่ตรงฐานนี้ ตอนนี้เราจะใช้ด้านที่เป็นเครื่องมือแบบนี้นะครับว่าปล่อยให้เครื่องมือมันวิ่งผ่านดินแป๊บหนึ่งนะครับผมเราดึงเครื่องมือออกดินก็จะหลุดออกมาขูดส่วนเกินออกนิดนึงนะครับผม แล้วที่นี่มีเวลาจำกัดไหมครับ แบบ1คลาสอย่างเงี้ยมาทำกี่ชั่วโมง ส่วนมากจะเรียนแบบ 1-2 ชั่วโมงเป็นหลักถ้าสอนแต่คนที่ไม่มีพื้นฐานเลยให้ทำได้เดี๋ยวเลย ทรงโดยรวมเราไม่แก้อะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะย้ายงานนะครับผมวิธีการก็ ต้องลาออกก่อนไหมครับ ต้องลาออกก่อนไหมครับ ไม่ใช่ เดี๋ยวเราจะตัดงานออกนะครับจับเส้นเอ็นแล้วก็ดึงเส้นเอ็นเข้าหาตัว โอเคประมาณนี้นะครับย้ายไปที่โต๊ะเลยนะครับไปตอนนี้เลยนะครับ ไปจ้า ไปแล้วนะ ตอนนั้นทำอะไรจะกันเหรอ แล้วเดี๋ยวเราจะทำความสะอาดรอยนิ้วมือนิด อุ๊ย หมุนเบาๆแล้วก็ใช้นิ้วแตะตรงขา อ๋อ ชิ้นแรกก็ประมาณนี้ โอเค ประมาณนี้เอาทิ้งไว้ก่อน ถ้าต้องการทำแจกันก็สามารถทำตอนนี้ได้เลย อ๋อ ยากไหมแต่กันเดี๋ยวนะ เอาแบบง่ายๆผมว่าเอาแบบเนี้ย เอาแบบเนี้ย ได้ครับ คลาสละเท่าไหร่ครับเนี่ย ครั้งหนึ่งชั่วโมงหนึ่ง2 ชั่วโมง 1,000 บาท 1,000 บาท 2 ชั่วโมง 1,800 บาท จะใช้ดินกี่ก้อนก็ได้อย่างเงี้ยครับ สำหรับ 1 ชั่วโมงก็จะได้ประมาณ 1 ก้อน อ๋อ แต่ 2 ชั่วโมงจะได้ประมาณ 2 ก้อนครับผม บางสิลูกบาง เดี๋ยวเราจะทำหู ครับ แก้วกาแฟ ก่อนอื่นเราทำเป็นทรงกลมก่อนเหมือนลูกบอลเหมือนเดิมเลยครับผม ครับแล้วเมื่อกี้ล้างมือทำไมครับเนี่ย จะได้ทำงานง่ายขึ้นครับ เลอะอีกแล้วเจออ๋อเลอะโทษครับ เราก็ทำให้เป็นเส้นยาวๆ วิธีการก็เหมือนกับตอนที่เราทำขนมตอนเด็กๆนะครับผมหูแก้วทั่วๆไปอะครับจะมี 2 ลักษณะแบบแรกจะเป็นแบบกลมแล้วก็แบบรี แบบแบน แบบแบนเราจะทำให้เป็นทรงกลมก่อน แล้วเราก็จะมากดให้แบนลง แบบนี้ ใช่ครับผมเมื่อความหนาแล้วก็ความแบนนะครับใช้ได้แล้วเราใช้ฟองน้ำเช็ดให้หูแก้วของเราน่าใช้งานมากขึ้นนะครับผม อ้าวขาด
โอ้โหขาดโอ้โหอันเนี้ยขั้นตอนนี้ยากกว่าปั้นอีกอ่ะอุ้ยเนี่ยดึงแรงแล้วก็จะขาดอีกแล้ว When I saw my woman kiss another man, I said, I know, no baby, no, not again. Another loss of love, another broken heart. I ain't got no love alone, the blues again. Hey, hey, hear what I say, ain't got me no love. อย่างนั้นครับประมาณนี้ ครับ ทิ้งไว้ตรงนี้ประมาณ10 นาที ระหว่างนี้เราก็จะลงสีชิ้นนี้รอ อ๋อโอเคติดข้างในดิแบบติดข้างในหรือว่าต้องหิ้วอย่างนี้หิ้วแบบอย่างนี้ฮะสีตอนนี้ที่เราเห็นอยู่ยังไม่ใช่สีจริงอย่างสีเบอร์6ก่อนที่เราจะนำไปเผามันจะเป็นสีเทานิดนึงแต่หลังเผามันจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูแนะนำว่าต้องคอยดูชาร์ปสีไปด้วยว่าเราลงสีตรงไหนบ้างนะครับครับเนี่ยยังคิดไม่ออกนึกออกแล้วผมนึกออกแล้วผมมีสัญลักษณ์ส่วนตัวของผมซึ่งผมจดลิขสิทธิ์ไว้แล้วด้วยโอเคโหงานละเอียดมากเลยนะมันจะเบี้ยวก็ตอนดันเนี่ยเหมือนกันเนาะเราไม่ต้องใช้กาวอะไรเลยครับจริงๆตอนนี้ความชื้นของดินนะครับมันทำหน้าที่เป็นกาวในตัวมันเองอยู่แล้วเก็บทรงอีกครั้งหนึ่งเราใช้ฟองน้ำหรือว่าใช้ผู้กันก็ได้ค่อยๆกดส่วนที่เราไม่ต้องการจะให้มันปูดออกครับกดให้มันติดเข้าไปเลยใช่แล้วมันมีรอยที่โดนมือพวกนี้เราจะเก็บยังไงครับเนี่ยเราก็จะใช้ผู้กันเก็บอ๋อเหรอแก้วใบนี้นะเราต้องใช้ทุกเช้านะกำลังปกติอ่ะจะยกกาแฟขึ้นมากินใช่ป่ะกำลังนึกถึงอยู่ว่าผมอยากเห็นคำว่าอะไรในทุกๆเช้าผมไปที่เราไปกันนะพี่แพรนครปฐมอ่ะจำได้ปะจำได้ยังอยู่นะอยู่ที่บ้านอยู่ที่ร้านนะครับยังไม่ได้ไปเอาทำไมอ่ะสงสัยน้ำมันจะเปียกหน่อยคุณครูแนะนำว่าเอาออกน่าจะดีสุดโอ้ยบาดเจ็บโอ้ยปกติจะไม่ทาสีเยอะขนาดมันหนักนะครับใช่กินแบบร้อนไม่ได้เอาใหม่แล้วผมต้องทำอะไรต่อครับตอนนี้ก็สีเสร็จแล้วก็เสร็จเลยครับโอเคอันนี้นะฮะเป็นสัญลักษณ์ที่ผมคิดกับน้องคิมขึ้นมาแล้วก็จดลิขสิทธิ์ไปแล้วด้วยเคยทำอยู่ในกระเป๋าที่ทำขึ้นมาเพื่อเป็นเอาบริจาคเอาเงินไปบริจาคอะไรอย่างเงี้ยเป็นหน้าคนสองหน้าเหมือนแบบหันหอมแก้มอีกคนหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วอีกคนนึงก็ในหัวก็คือเราคงอยากได้ความสงบในตอนเช้าเวลาดื่มกาแฟแล้วก็แบบมีความสุขแฮปปี้ก็เลยเป็นหน้านี้ออกมาวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะได้ลองมาปั่นแก้วรู้สึกสงบขึ้นนะจริงๆทำให้เรามีสมาธิมากขึ้นหลังจากที่เราแบบทำงานมันหนักมากๆนะหลายๆวันติดกันแล้วเหมือนมาพักสมองก็ดีครับได้ปลดปล่อยลืมเรื่องราวอะไรบางอย่างไปมันก็ทำให้เราพร้อมที่จะไปทำอะไรต่อโอเค
สำหรับวันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับขอบคุณคุณครูเจมส์มากครับที่อุตส่าห์มาสอนแล้วก็ใจเย็นกับผมมากนะครับผมก็ ครับก็ร้านอยู่ที่สุขุมวิท 49 นะครับก็สามารถส่งข้อความหรือว่าโทรเข้ามาได้เลยนะครับผมขอบคุณมากนะครับคุณครูใจดีมากครับฝากรายการบุ๊กมาร์กในช่องแลนด์มาร์กของผมด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับก็ติดตามชมบุ๊กมาร์กกันใหม่ไม่รู้จะไปไหนรอชมนะครับบ๊ายบายมือเดียวเหรอมือเดียว Ba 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 ba.